วัสดีค่ะทุกคน ทุกคนเชื่อไหมว่าจริงสวัสดีค่ะเปิดคลิปหลายรอบมากแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเริ่มคลิปยังไงดีวันนี้นะคะจริงมาพร้อมกับคลิปไลฟ์อัปเดตเป็น Q&A คือถ้าใครอ่านชื่อคลิปเนี่ยก็พอจะเห็นแล้วว่าเดี๋ยวจริงจะย้ายไปอยู่เกาหลีใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นเรื่องจริงค่ะเดี๋ยวจริงจะย้ายไปอยู่เกาหลีเมื่อวันก่อนจริงก็เลยมีตั้ง Q&A ใน IG ไปนะคะว่าใครมีคำถามอะไรบ้างเพราะว่าจริงยังไม่เคยทำ Q&A เรื่องการใช้ชีวิตที่เกาหลีเลยถ้าใครแบบเพิ่งมาดูคลิปนี้หรือว่าเพิ่งมาติดตามอาจจะไม่ได้เห็นว่าตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนสิงหาจนถึงต้นมีนาอย่างเงี้ยจริงอยู่ที่เกาหลีนะคะก็คือไปเรียนภาษาเกาหลีขำๆอะไรอย่างงี้อยู่ตั้ง7 เดือนซึ่งจริงก็กลับมาไทยได้ประมาณ3 เดือนกว่าแล้วก็นี่เดี๋ยวจริงจะย้ายไปอยู่ที่เกาหลีจริงก็มีการบอกใน IG Story ตลอดว่าเดี๋ยวจริงจะไปอยู่เกาหลีเดี๋ยวจริงจะไปอยู่เกาหลีแต่ว่าก็ยังได้คำถามมาเรื่อยๆว่าจะไปอยู่เกาหลีจริงๆหรอคะอะไรเงี้ยแบบย้ายไปถาวรจริงๆหรอคะไปที่นู่นไปทำงานอะไรประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาตอบคำถามนะคะแล้วก็จะตอบคำถามเรื่องการหาบ้านนู่นนี่ด้วยรวมทั้งโชว์รูมทัวร์ตอนที่จริงอยู่เกาหลีนะคะคลิปนี้ก็จะมีบอกเรื่องแบบว่าค่าใช้จ่ายในการใช้ชีวิตที่เกาหลีด้วยเอาเป็นว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ค่อนข้างยาวประมาณหนึ่งแน่นอนเพราะว่ามันเหมือนเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตจริงด้วยมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิตอะไรเงี้ยฉะนั้นเราจะพยายามไม่ทำให้มันดูจริงจังเกินไปไม่ให้ทุกคนแบบแตกตื่นว่าเฮ้ยเราแบบว่าย้ายแล้วจริงๆหรออะไรเงี้ยจะไม่ให้ทุกคนแตกตื่นเราจะให้โมเมนต์มันมีความrelax เข้าไว้เดี๋ยวจริงจะสั่งขนมทำชาเย็นแล้วก็ชิดแชทกินชากินขนมไปพร้อมกับคุยกับทุกคนเลยยินดีต้อนรับสู่ห้องครัวที่ไม่มีแสงธรรมชาติของบ้านจริงนะคะคือมันไม่มีหน้าต่างมันก็เลยเป็นแสงจากหลอดไฟอย่างเดียวงี้คือถ้าใครติดตามจริงน่าจะเห็นว่าจริงทำงานกับทวายนิ่งมาเป็นจะปีหนึ่งแล้วใช่ไหมก็คือตอนนี้จริงเป็นโปรด้านชานะคะใครแบบอยากรู้เรื่องชาไหนก็ปรึกษาจริงได้นี่นะคะแล้วเดี๋ยวจริงกลับเกาหลีจริงก็จะเอาชาทวายนิ่งซวยเหมือนกันแล้วถ้าทุกคนสังเกตนี่ทวายนิ่งเขาเพิ่งอัปเกรดแพคเกจจิ้งนะเห็นไหมคือลายมันแบบมีความโมเดิร์นมากขึ้นมีความสไตลิชมากขึ้นแล้วก็มีแบบสีสันสดใสมากขึ้นอะอันนี้คือวางส่วนไหนของบ้านก็สวยนะคะบ้านแบบดูแพงมากรสชาติอร่อยเหมือนเดิมแต่แค่เป็นลุคที่แบบเวอร์ชันใหม่ที่แบบโมเดิร์นกว่าเดิมซึ่งวันนี้จะทำเป็นชาไอซ์พีชทีนะคะอันนี้หอมพีชมากใครจะทำสูตรตามจริงก็ทำตามได้เลยแก้วใหญ่นะคะแล้วก็ใช้2 ห่อรับประกันความหอมแล้วเราก็จะใส่น้ำร้อนอันนี้จริงจะ infuse ประมาณ3 นาที4 นาทีนะคะแล้วก็จะใส่น้ำผึ้งใส่ไปแบบไม่เยอะมากพอได้ที่แล้วเราก็จะใส่น้ำแข็งนะคะชุบเติมน้ำนิดนึงนี่นะคะ Ice Peach Tea ของจริงน้ำแข็งคือละลายไวมากเพราะว่าน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราไปข้างบนกันจ้านี่นะคะจริงมีเค้กสตรอเบอรี่แล้วก็พีชทีอันนี้เป็นไอซ์เป็นเย็นๆเลยอร่อยก็ถ้าใครสนใจนะคะสามารถไปจัดได้ที่ Central Food Hall แล้วก็ Gourmet Market หรือว่าช็อปออนไลน์ได้ที่ Shopee กับ Lazada นะคะตอนนี้แพ็กเกจที่เขาวางขายก็คือเป็นแพ็กเกจจิ้งใหม่แล้วมันสวยมากฉะนั้นก็ไปจัดกันได้เลยเดี๋ยวเรามาเริ่มสิ่งที่คนสงสัยมากที่สุดกันก่อนเลยนะคะก็คือพี่จริงจะย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีถาวรเลยเหรองับย้ายไปแล้วทำงานอะไรอันนี้คือคนสงสัยกันมากย้ายคือย้ายจริงก็คือไปอยู่เกาหลีแต่ว่าถาวรไม่ถาวรอันนี้คือยังไม่ได้ตัดสินใจเหตุผลที่จะไปอยู่เกาหลีเนี่ยก็เพราะว่าตอนนี้คือจริงมีการเซ็นสัญญากับสังกัดที่ดูแลอินฟลูเอนเซอร์ที่เกาหลีแล้วคืออันเนี้ยต้องย้อนกลับไปตอนที่จริงมาเกาหลีปีที่แล้วก่อนตั้งแต่ตอนที่จริงมาเกาหลีแล้วก็กักตัว2 สัปดาห์เนี่ยคือช่วงนั้นน่ะมีสังกัดที่แบบเห็นว่าจริงมาอยู่เกาหลีชั่วคราวอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็แบบมาทาบทามให้แบบเซ็นสัญญากับสังกัดเขาไหมแบบมาเป็นอินฟูคนไทยที่เกาหลีไหมอะไรเงี้ยซึ่งช่วงที่จริงอยู่เกาหลี7 เดือนเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3 ที่ที่แบบเราสามารถเซ็นสัญญาด้วยได้สุดท้ายจริงก็เลือกที่หนึ่งที่แบบว่าดูค่อนข้างจะโอเคสุดแล้วก็เซ็นสัญญาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งสัญญาของจริงก็จะอยู่จนถึงประมาณปี 2024ฉะนั้นเบื้องต้นก็คืออยู่เกาหลีไปอีกประมาณแบบตอนนี้ก็ประมาณเหลือปีครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะถาวรไม่ถาวรอันนี้ยังไม่แน่ใจเลยเพราะว่าตอนนี้เหมือนจริงอะทำงานเป็นยูทูบเบอร์เป็นแบบคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใช่ไหมมันเหมือนเป็น remote working อะคือจะอยู่ส่วนไหนของโลกก็ได้เราแค่สร้างคอนเทนต์ขึ้นมาฉะนั้นส่วนตัวจริงเลยไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องยึดติดอยู่กับแค่บ้านเกิดตัวเองว่าจะต้องอยู่ที่ประเทศไทยตลอดอะไรเงี้ยเราก็คิดว่าเดี๋ยวเราลองไปเบสที่เกาหลีดูให้คิดเหมือนแบบว่าจริงไปเรียนแลกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยได้ปะแต่ก็นั่นแหละ
จริงย้ายไปเนี่ยจริงก็ยังเป็น content creator ยังเป็น beauty blogger ยังเป็น youtuber เหมือนเดิมนะคะคือการเป็น youtuber บางทีคนอาจจะมองว่ามันเป็นอาชีพที่แบบมันดูไม่เป็นอาชีพอะไรอย่างงี้ใช่ปะเฮ้ยแต่ว่า5 ปีที่ผ่านมาคือจริงได้ทำงานกับองค์กรที่เกาหลีเยอะมากร่วมงานกับทางรัฐบาลเกาหลีอะไรเงี้ยก็คือมีเยอะมากเหมือนกันแล้วก็ค่อนข้างจะมี connection ที่เกาหลีเพราะว่าเราแบบทำงานเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็ได้ connection เก็บเกี่ยวนู่นนี่มามันก็เลยทำให้จริงแบบคอยได้รับ contact ติดต่องานจากเกาหลีเรื่อยๆเหมือนกันอย่างตอนช่วงโควิดที่บินไปต่างประเทศไม่ได้เงี้ยคือจริงได้รับเมลติดต่องานจากเกาหลีหลายเมลมากๆแต่บินไปไม่ได้อะเราก็แบบต้องบอกเขาว่าขอโทษเราอยู่ไทยเราบินไปไม่ได้เขาก็บอกว่าไม่เป็นไรงั้นไว้แบบมาเกาหลีค่อยแบบคุยงานกันก็ได้อะไรประมาณเนี้ยเราก็เลยคิดว่าในเมื่อเราแบบคอยได้รับ opportunity จากเกาหลีมาเรื่อยๆอย่างนี้ถ้าเราไปอยู่ที่เกาหลีมันก็อาจจะทำให้เราสามารถต่อยอดในเรื่องของการเป็นยูทูบเบอร์ได้คือสำหรับเราอ่ะการเป็นยูทูบเบอร์อะไรเงี้ยคือมันก็เป็นสิ่งที่สนุกอยู่แล้วแล้วก็มันเป็นอะไรที่แบบเราสามารถทำได้เรื่อยๆใช่ไหมแต่ว่าเรื่องการต่อยอดอะไรเงี้ยมันไม่ใช่แค่ว่ามี subscriber เพิ่มขึ้นแล้วมันจะเป็นการต่อยอดสำหรับเรานะอันนี้คือแค่สำหรับเราคิดว่าการที่เราสามารถมี connection หลากหลายแล้วเราสามารถแบบเหมือนแบบ connectได้เงี้ยมันก็เป็นการต่อยอดอาชีพของเราแล้วก็จะมีคนดูหลายคนที่แบบว่าเคยเห็นที่จริงอธิบายไปในสตอรี่แล้วว่าจริงมีเซ็นสัญญาไปใช่ไหมคนก็จะถามว่าเราหาสังกัดได้ไงคืออย่างที่บอกเมื่อกี้ก็คือเราได้รับการติดต่อมาใช่ไหมแต่ว่าเรื่องการที่แบบว่าทำยังไงให้มีคนติดต่อมาคือต้องเข้าใจว่าอาชีพยูทูบเบอร์มันเป็นเหมือนฟรีแลนซ์ใช่ไหมซึ่งฟรีแลนซ์เนี่ยถ้าเรายิ่งมีผลงานดีมันก็จะยิ่งแบบ attractลูกค้า attract อะไรต่างๆมากมายอะไรเงี้ยการที่เราแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนซับ600,000มันอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่ามันก็เป็นจำนวนเพียงพอที่สามารถทำให้เราแบบได้รับโอกาสในแบบว่าด้านการงานอาชีพอะไรเงี้ยฉะนั้นถ้าใครอยากเป็นยูทูบเบอร์แล้วก็ได้รับคอนเนคชั่นต่างๆเนี่ยก็คือทำผลงานตัวเองให้ดีแล้วก็โอกาสมันจะมาเองแล้วก็เรื่องการแบบไปอยู่เกาหลีถาวรเงี้ยมันยังไม่ใช่ออปชั่นจริงขนาดนั้นเพราะว่าส่วนตัวจริงรู้สึกว่าคนเราอะในชีวิตหนึ่งควรลองอยู่หลายๆประเทศเพื่อที่จะรู้ว่าเราแบบเหมาะกับประเทศไหนอะมันไม่ใช่แค่ว่าเราพูดภาษาเกาหลีได้แล้วเราจะต้องอยู่เกาหลีอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เราแค่อยากดูว่าเราโอเคไหมกับการที่อยู่ที่เกาหลีระยะยาวก็ต้องรอดูกันต่อไปแต่ที่แน่ๆก็คือจริงจะกลับมาไทยบ่อยๆนะคะอาจจะแบบทุก3 เดือนอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่อยากให้แมวลืมหน้าเราไปด้วยวีซ่าอะไรทำไมถึงอยู่ยาวที่นู่นได้โอเคเรื่องวีซ่าเป็นสิ่งที่คนสงสัยมากเหมือนกันต้องบอกก่อนว่าตอนที่จริงไปเรียนภาษาเนี่ยถ้าไปเรียนเป็นนักเรียนภาษาที่เกาหลีมันจะได้วีซ่าที่เรียกว่า D4 นะคะซึ่ง D4 เนี่ยจริงเคยมีอธิบายไปในคลิปอันนั้นแล้วแต่ว่า D4 เนี่ยมันจะเป็นวีซ่าระยะสั้นถ้าจะได้วีซ่า D4 จะต้องสมัครเรียนคอร์สเรียนภาษาที่เกาหลีแบบที่มหาลัยเกาหลีเงี้ยประมาณ6 เดือนขึ้นไปนะคะก็คือจะได้วีซ่า D4 มาแล้ววีซ่า D4 คือเป็นวีซ่านักเรียนนะคะฉะนั้นจะทำงานไม่ได้จะทำพาร์ทไทม์ได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่เกาหลีครบ6 เดือนขึ้นไปนะคะก็คือ6 เดือนเสร็จแล้วก็ต้องต่อคอร์สเรียนภาษาเนาะเพื่อที่จะได้แบบว่าวีซ่า V4 คงที่ไว้อย่างเงี้ยแล้วเราก็สามารถทำพาร์ทไทม์ได้แต่วีซ่าที่จริงถือตอนนี้ก็คือวีซ่า E6 นะคะที่เกาหลีมีวีซ่าทำงานหลายประเภทมากๆ E6 ที่จริงมีอันนี้มันจะเป็นวีซ่าของแบบ performer เหมือนแบบว่าเป็นวีซ่าที่ไอดอลคนที่เป็นต่างชาติถือนะคะจะเป็นวีซ่าที่ทำงานในวงการบันเทิงอะไรประมาณนี้และขั้นตอนการได้วีซ่า E6 อันนี้ก็คือเราจะต้องมีสังกัดที่เกาหลีเป็นสังกัดที่เป็น entertainment เท่านั้นนะคะแล้วก็สังกัดเนี่ยเขาก็จะต้องเตรียมเอกสารต่างๆเพื่อออกเลขวีซ่าให้เราพอเลขวีซ่าออกมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถยื่นวีซ่าเพื่อเอาแบบวีซ่าจริงๆได้คือมีเลขวีซ่าแล้วก็มาสมัครวีซ่าอีกทีนึงนะคะจริงๆอันเนี้ยถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นนักศึกษาที่เกาหลีประเภทแบบปริญญาตรีปริญญาโทเขาจะได้เป็นวีซ่า D2 ใช่ไหมมันแบบอยู่1 ปีขึ้นไปอะไรเงี้ยเหมือนเขาจะสามารถเปลี่ยนสถานะวีซ่าที่เกาหลีได้แต่อย่างของจริงตอนนั้นที่ถือเป็น D4 ที่เป็นระยะสั้นเนี่ยจะต้องกลับมาที่ไทยนะคะพอเลขวีซ่าที่เกาหลีออกปุ๊บจริงก็มายื่นวีซ่าที่สถานทูตเกาหลีที่ไทยแล้วตอนนี้ก็เลยได้วีซ่า E6 มาแล้ววีซ่า E6 อันนี้ก็มีเวลา1 ปีนะคะถ้าเราจะต่ออันนี้ก็คือเซ็นสัญญากับค่ายแล้วก็ต่อไปทำไมถึงเลือกประเทศเกาหลีคิดอยากอยู่ประเทศไหนอีกไหมอันนี้ก็คืออย่างที่จริงอธิบายไปเมื่อกี้ว่าจริงๆเราไม่ได้จำเป็นจะต้องอยู่แค่เกาหลีอะไรเงี้ยแต่ว่าเกาหลีเป็นประเทศที่เราสามารถพูดภาษาเขาได้เราก็เลยอยากรู้ว่าถ้าเราลองอยู่อันเนี้ยมันจะเป็นยังไงแต่จริงๆประเทศที่เราอยากลองไปอยู่ก็น่าจะเป็นฝั่งยุโรปแบบสวิตเซอร์แลนด์อะไรเงี้ยคือเราชอบประเทศที่ทางเท้าดีเดินได้เยอะท้องฟ้าสวยมี Public Space เหมือนได้ออกไปใช้ชีวิตอะไรเงี้ยจริงๆตอนแรกไม่เคยมีไอเดียว่าเราจะย้ายไปอยู่เกาหลีเลยนะจนกระทั่งที่เรามาอยู่เกาหลีล่าสุด7 เดือนเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้ออกไปใช้ชีวิตเยอะมากเราชอบการไปเดินสวนสาธารณะแล้วก็เห็นคนแบบออกมาข้างนอกเพื่อทำแอคทิวิตี้ไม่ใช่แค่แบบว่าไปคาเฟ่อะไรเงี้ยมันก็ดูมีชีวิตชีวาอะไรเงี้ยเราก็เลยคิดว่ามันน่าจะดีกับ mental health ด้วยก็เลยต
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวลองไปอยู่เกาหลีก่อนแล้วก็อย่างอันเนี้ยคือมีคนถามว่าการใช้ชีวิตของเขาแตกต่างจากที่ไทยแค่ไหนได้ยินว่าต้องแยกขยะก่อนทิ้งด้วยไม่งั้นจะเสียค่าปรับต้องแยกขยะนะคะจริงเคยมีอธิบายไปใน IG Story แต่ว่าจริงหาไม่เจอแล้วคือที่เกาหลีเนี่ยการใช้ชีวิตค่อนข้างจะเป็นระบบมากๆเรื่องการแยกขยะก็คือต้องทำให้เป็นนิสัยนะคะตอนที่จริงไปอยู่เกาหลีก็คือโปรมากในการแยกขยะที่เกาหลีเนี่ยมันจะมีแยกขยะแบบว่ามีกระดาษไวนิลนะคะก็เป็นแบบพลาสติกที่เป็นแบบฉลากอะไรอย่างเงี้ยพลาสติกที่เป็นแบบขวดเป็นแบบฝาอะไรอย่างงี้มีแบบกระป๋องมีเป็นแก้วเป็นขยะทั่วไปเช่นสมมติเป็นทิชชู่ที่เราใช้แล้วเนี้ยมันรีไซเคิลไม่ได้ไงก็จะต้องทิ้งไปที่แบบขยะทั่วไปนะคะอันนั้นก็คือเขาแบบไม่ได้เอาไปรีไซเคิลเอาเป็นว่าขยะอะไรที่รีไซเคิลได้เนี่ยเขาก็จะมีการแบ่งประเภทไว้นะคะเวลาที่เราจะทิ้งขยะทีนี้ก็คือแบบเป็นระบบมากนะก็คือต้องแยกไว้ว่าอันนี้ใส่ถังนู้นอันนี้ใส่ถังนี้แล้วก็บางที่เนี่ยเขาจะมีเป็นแบบว่าตารางบอกว่าทุกวันอังคารหรือว่าทุกวันพฤหัสอะไรเงี้ยจะมารับพวกขยะรีไซเคิลฉะนั้นถ้าเขามีกฎอะไรเงี้ยก็ไม่ควรไปทิ้งสุ่ม4สุ่ม5นะคะเวลาสั่งอาหาร Delivery มาเงี้ยพอเรากินเสร็จปุ๊บเราก็เขี่ยเศษอาหารใส่ไปในขยะที่เป็นขยะอาหารเนาะแล้วก็กล่องเนี้ยก็คือต้องล้างก่อนแล้วก็เอาไว้ทิ้งในส่วนของพลาสติกขวดน้ำอย่างเงี้ยฉลากเนี่ยเราก็ต้องแกะออกก่อนนะคะแล้วก็ไปทิ้งขยะไวนิลแล้วก็น้ำนี่ก็คือดื่มน้ำให้หมดหรือว่าถ้าเหลือนิดนึงก็เทออกให้หมดแล้วก็ถ้าสมมติว่าเป็นน้ำหวานนี่ก็ล้างให้เขาหน่อยก็ดีแล้วก็ขวดนี้ก็ทิ้งในขยะที่เป็นพลาสติกแล้วก็ที่เกาหลีเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะว่าที่นู่นเนี่ยเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขเอเลียนการ์ดของเราอ่ะมันจะผูกกับเบอร์โทรศัพท์ฉะนั้นเวลาที่เราต้องยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยแค่มีเบอร์โทรศัพท์ที่แบบผูกกับชื่อเราไว้อย่างเงี้ยคือแบบชีวิตสบายแล้วอะเวลาที่สมัครลงทะเบียนอะไรต่างๆแล้วเราใส่เบอร์โทรศัพท์ไปมันจะขึ้นข้อมูลเราให้หมดเลยมันก็แบบสะดวกมากตรงนี้ถ้าใช้ชีวิตที่เกาหลีแบบว่าไม่มีเบอร์โทรศัพท์ที่เชื่อมกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนหรือเลขเอเลียนการ์ดของเราเนี่ยค่อนข้างจะวุ่นวายมีคนถามว่าใช้ชีวิตที่เกาหลีคนเดียวมีมุมเหงาบ้างไหมคะในช่วงที่ต้องอยู่ห้องคนเดียวแบบเวลาไม่ได้ออกไปพบเจอใครส่วนตัวเราไม่ค่อยเหงาเพราะว่าต่อให้เราอยู่ในห้องคนเดียวคือแปลว่าเราทำงานเลยคืองานมันเยอะมากแล้วก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์เหงาเท่าไหร่แต่ตอนช่วงต้นปีมั้งคือช่วงนั้นก็แบบมีเรียนด้วยแล้วก็จริงงานเยอะมากใช่ไหมแล้วมันมีช่วงที่จริงไม่สบายแบบไม่สบายหนักมากทั้งแบบว่าออฟฟิศซินโดรมกันมาเริ่มแล้วก็แบบเหมือนร่างแบบพักผ่อนไม่เพียงพอมันล้ามากเงี้ยก็มีช่วงที่แบบไปเรียนไม่ได้ทำงานก็ไม่ได้นอนอยู่บนเตียงแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเรามาทำอะไรที่นี่วะมันไม่สบายอ่ะมันแบบ มันก็จะมีโมเมนต์อะไรประมาณนี้แหละด้วยความที่เราไปอยู่ที่แบบไม่ใช่ที่ของเราขนาดนั้นแบบไม่ใช่บ้านของเรามันก็จะมีฟีลลิ่งอะไรอย่างงี้นิดหน่อยแต่ว่าถ้าอยู่เฉยๆคนเดียวที่ห้องนี้ไม่ค่อยเหงาเลยมันเป็นข้อดีของการเป็น introvert ค่ะ introvert อยู่คนเดียวแล้วจะได้รับพลังมันจะเป็นการชาร์จพลังมีคนบอกว่านี่ว่าจะย้ายไปเรียนที่เกาหลีพอดีอยากรู้ห้องพักที่เกาหลีที่เราไปอยู่6เดือนราคาประมาณเท่าไหร่จริงๆคำถามเนี้ยจริงได้รับบ่อยมากแล้วจริงก็เคยตอบไปใน Q&A ตอนอยู่ที่เกาหลีใช่ไหมแล้วจริงก็เขียนไว้ชัดเจนมากว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบว่าค่าใช้จ่ายส่วนบุคคลคือของแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหมมันก็ไม่สามารถเอาเป็นเกณฑ์ได้ฉะนั้นอย่าเอาของจริงเป็นเกณฑ์แต่ก็ยังมีคนที่แบบแคปไปลง Twitter เพื่อให้ทัวร์ลงว่าเราใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายตอนที่เขาไปมันมีถูกกว่านี้ทำไมไม่ไปอยู่อะไรประมาณเนี้ยก็อยากจะอธิบายว่าเราอะไปในฐานะแบบเป็นยูทูบเบอร์ด้วยเราต้องหาที่ที่แบบปลอดภัยสงบมีแสงพอดีกับการทำคอนเทนต์แล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปเพราะว่าเราต้องใช้แอร์เรียในห้องหลายๆแอร์เรียในการถ่ายงานอะไรเงี้ยคือต้นทุนในการทำงานมันมีเยอะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกบ้านเลือกห้องที่มันแบบว่าเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราเหมาะกับอาชีพของเรามันไม่ได้แปลว่าทุกคนจะต้องแบบเลือกห้องที่กังนำเหมือนเราต้องแบบราคาเท่านี้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะคะห้องที่แบบราคาแบบน้อยกว่านี้มีเยอะมากห้องตอนนั้นเนี่ยจึงอยู่ที่กังนำนะคะแล้วก็อยู่ในย่านแบบที่เดินไปสถานีกังนำแบบ6นาทีแล้วก็สะดวกมากมีทุกอย่างรอบตัวคือทำอะไรคือสะดวกหมดเลยแล้วก็จริงชอบมากเวลาที่เพื่อนมาห้องก็คือแบบอ๋อนี่ห้องใหญ่มากห้องดีมากเลยขอมาอยู่ได้ไหมอะไรประมาณเนี้ยก็เดี๋ยวเราจะโชว์ห้องให้ดูเลยนี่นะคะทุกคนเราจะมาทำรูทัวร์ให้ทุกคนดูเดี๋ยวก่อนจะไปตรงนู้นนะคะเราจะให้ดูรอบๆตรงนี้ก่อนฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าตู้เก็บของต่างๆจึงขอโทษถ้าของมันดูแบบงงๆเพราะว่าอันนี้คือมีอะไรก็ยัดไปก่อนข้างล่างอันนี้ก็คือเก็บรองเท้าได้นะคะอันนี้จริงเอาบูทออกไปเยอะแหละอันนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะซึ่งเสื้อผ้าจริงก็แพ็คของเก็บเรียบร้อยแล้วมันก็เลยไม่มีอะไรให้ชมตอนแรกคือมีเต็มหมดเลยนี่นะคะไม้แขวนเสื้ออันนี้คือสั่งมา50อันก็คือไม่พอตู้เสื้อผ้าเขามีให้2ตู้คือจะบอกว่าตู้สูงมากเวลาจริงจะจับไม้แขวนเสื้อจริงต้องเขย่งตรงนี้ก็จะเป็นตู้เย็นนะคะซึ่งตู้เย็นก็
ประมาณนี้มีทั้งสกินแคร์และอาหารปะปนกันไปแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้ตู้เย็นขนาดนั้น แล้วก็ข้างล่างจะเป็นช่องฟรีซนะคะแล้วก็มาตรงนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนี่นะคะมีสวิตช์ไฟ2 อันอันนี้ก็คือห้องน้ำจริงก็จะเป็นวางสกินแคร์ตรงนี้นะคะที่ใช้บ่อยๆนี่ก็จะเป็นซิงค์หน้าตาแบบนี้ที่หนีบผมกับที่ม้วนผมมันแบบเกี่ยวๆตรงนี้ได้ก็เลยเกี่ยวไว้นะคะเพราะว่าจริงจะใช้แบบทุกวันเลยกระจกอันนี้คือจริงชอบมากเพราะว่ามันตั้งแต่แบบเพดานจนถึงขนาดเนี้ยคือมันใหญ่มากแบบโอเคแล้วก็ชักโครกนะคะคือที่เกาหลีเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นแบบอัตโนมัติให้ก็โอเคส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแบบชั้นเก็บของนะคะซึ่งแบบตามสไตล์ beauty blogger คือของเราก็เยอะมากๆก็เก็บประมาณนี้ตรงที่อาบน้ำก็แบบโอเคนะสำหรับจริงเพราะว่ามีที่กั้นอะไรอย่างนี้แล้วก็มีแบบที่วางของนะคะโอเคมากๆกับห้องน้ำเพราะว่าบางทีที่เกาหลีถ้าเป็นห้องพักที่เล็กจริงๆตัวชาวเวอร์ตัวฝักบัวจะอยู่กับแบบเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นซิงค์ใช่ไหมแล้วก็จะมีฝักบัวอยู่ข้างบนเลยอะไรประมาณนี้คือมันจะเล็กมากๆจบสิ้นกับห้องน้ำนะคะแล้วก็พอเข้ามาข้างในนะคะคือห้องจริงก็เป็นประมาณนี้จะได้ห้องจริงถือว่ากว้างเพียงพอแล้วก็ค่อนข้างใหญ่ตามที่แบบเพื่อนมาแล้วก็เพื่อนอยากอยู่กันนะคะคือห้องที่เกาหลีบางทีมันจะเล็กมากๆแต่ว่าอันนี้คือถือว่าเป็นไซส์ที่โอเคแล้วก็ตรงนี้ของจริงเนี่ยก็คือเปิดมาอันนี้เป็นซิงค์ล้างจานนะคะแล้วก็มีชั้นเก็บของส่วนตรงนี้เนี่ยมันมีฝาพับแล้วเปิดออกมาก็จะเป็นตู้ซักผ้าเครื่องซักผ้าอันนี้ก็แบบมีเอาไว้เก็บของอันนี้ก็เก็บของได้แล้วก็อย่างชั้นอันนี้ก็นี่วางจานวางแก้วต่างๆชั้นข้างบนก็นี่นะคะเก็บของแล้วก็อย่างตัวซิงค์จริงเนี่ยอันนี้ก็คือเอามาฉีดล้างได้นะคะโซนครัวมันดีที่มีที่ปิดอันเนี้ยเพราะว่ามันจะไม่มีกลิ่นเล็ดลอดออกมาเวลาเราล้างจานแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือเขามีโคมไฟนี้ให้ด้วยน่ารักมากๆแล้วก็ตรงนี้เนี่ยคือกระจกใหญ่อันเนี้ยเขามีมาให้ด้วยจริงคือดีใจมากเพราะว่าบางห้องคือเขาไม่มีอะไรมาให้เลยนะคะเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยคือไม่มีเลยแต่ของจริงคือมันเป็นแบบเหมือนตกแต่งมาให้เรียบร้อยก็มีทั้งแบบกระจกบานใหญ่มีที่แขวนตากผ้าเครื่องดูดฝุ่นอันนี้จริงซื้อเองแต่ว่าก็มี2 อย่างนี้ที่แบบจำเป็นแล้วก็อย่างโซฟาอันใหญ่อย่างเงี้ยเขาก็มีมาให้นะคะมันใหญ่มากทุกคนพูดจริงคือจริงนอนแล้วตัวยังยาวไม่ถึงเลยอาจจะเป็นเพราะจริงตัวสั้นเองแล้วก็มาตรงนี้นะคะคือจริงมีไอตัวที่แบบแขวนกระเป๋าแขวนหมวกตัวเองอันนี้ก็คือซื้อที่เกาหลีเหมือนกันแบบว่าต้องมีเพราะว่าไม่งั้นคือกระเป๋าคือกองอยู่ทั่วห้องแล้วก็มาถึงตรงนี้นะคะคือข้างหน้าโซฟาเนี่ยตอนแรกมันไม่มีอะไรเลยคือมันโล่งแบบโล่งมากๆมันก็จะดูแบบห้องว่างเลยใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือจริงซื้อโต๊ะมาที่เกาหลีแล้วก็ซื้อพรมด้วยมันก็ให้ฟีลแบบก็ดูมีอะไรสักอย่างหน่อยไม่งั้นคือมันโล่งเกินไปเพราะว่าระหว่างโซฟากับทีวีมันคือแบบห่างกันมากก็เลยจะต้องมีอะไรให้อยู่ตรงกลางนิดนึงแล้วก็มาตรงนี้ก็คือจะมีทีวีใช่ไหมทีวีอันนี้ก็คือมีมาให้แล้วคือใหญ่มากก็จะมีเคเบิลที่แบบดูรายการของเกาหลีได้แล้วก็ตู้นี้เขาก็มีมาให้เหมือนกันจริงก็แบบใส่ของตรงนี้ใส่ของตรงนี้แล้วอย่างตรงนี้ก็คือใส่อัลบั้มเกาหลีต่างๆอันนี้จริงก็วางของไว้แล้วก็เนี่ยคือทุกคนจะบอกว่าพี่คนญี่ปุ่นจริงซื้อเทียนของดิปทีกมาให้ใช่ไหมแล้วคือกลิ่นหอมมากจริงก็เลยซื้อ candle warmer มาอันนี้จริงเสียบปลั๊กแล้วเวลาเราเปิดก็ติดแล้วก็นี่นะคะคือมันก็จะเป็นเหมือนถังโคมไฟแล้วก็ทำให้เทียนเราละลายนิดนึงแล้วก็จะมีกลิ่นหอมออกมานะคะซึ่งอันนี้หอมมากกลิ่นเหมือนน้ำหอม Candle Flower ของจริงเลยแล้วก็มาถึงโต๊ะเจ้าปัญหาของจริงนะคะคืออันเนี้ยตอนแรกมันอยู่ตรงนี้ทุกคนแล้วคือมันเล็กมากทุกคนคือมันเล็กกว่าที่ทุกคนคิดจริงจะให้ดูนี่นะอันนี้ก็คือหมดละพื้นที่แค่นี้จริงก็เลยซื้อเป็นกระจกอันนี้มานะคะซึ่งอันนี้ก็คือซื้อที่เกาหลีเหมือนกันแล้วก็มันน่ารักมากกระจกก็แบบคุณภาพดีด้วยมีความแบบมีอะไรมากขึ้นแล้วก็อย่างอันเนี้ยพอเรายกมาวางข้างล่างก็กลายเป็นแบบเหมือนตู้วางของได้จริงก็แบบเก็บของแล้วเวลาอยู่ตรงนี้เราก็คือแบบถ่ายเซลฟี่อย่างนี้ได้ด้วยมันก็น่ารักมากๆนะคะแล้วก็จะให้ดูเก้าอี้นี้ทุกคนคือไม่ประทับใจแม้แต่นิดเดียวคือฮัลโหลคือมันแบบเตี้ยมากทุกคนดูมันเตี้ยมากจริงไม่เคยนั่งแบบเสริมสวยตรงนี้เลยปกติจะแต่งหน้าในห้องน้ำแล้วก็อย่างเงี้ยคือเตียงเขามีมาให้ครบทุกอย่างทั้งแบบว่าไอตัวหัวเตียงตัวฟูกแล้วก็ผ้าห่มหมอนอะไรอย่างงี้คือมีมาให้นะคะแล้วก็มันนุ่มมากแล้วคือประเด็นตอนที่จริงมาถึงคืออันนี้มันเหมือนผ้าปูที่ห้องจริงเลยที่ไทยเหมือนแบบลายเดียวกันสีเดียวกันเลยก็คือแบบเฮ้ยนี่มันพรหมลิขิตส่วนหัวเตียงจริงนะคะอันนี้คือแบบน่ารักมากเพราะว่าจริงซื้อไอ้ไฟอย่างนั้นมาใช่ไหมเวลาที่เราเปิดมันจะแบบตะมุตะมิแต
แบบนี้เดี๋ยวเราจะปิดไฟให้ดูนะคะแต่เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นโคมไฟที่เป็นนาฬิกานะคะแล้วก็แบบเสียบปลั๊กไปเขาก็ขึ้นอย่างนี้ซึ่งแบบถ้าสมมติเปิดตอนกลางคืนคือแสบตามากแล้วก็ข้างๆนะคะจะมีโคมไฟสแตนอันนี้อยู่คือเขามีมาให้เหมือนกันคือแบบพีคมากนี่นะคะพอปิดไฟก็จะมีความโรแมนติกมากขึ้นแต่ว่าไฟหัวเตียงอันนี้มันไม่สวยฉะนั้นจริงก็เลยจะเปิดไฟของจริงชื่อน่ารักนี่นะคะทุกคนหัวเตียงแบบน่ารักตอมิงมากๆเลยนี่ทุกคนอันนี้คือมูดตอนกลางคืนนะคะก่อนนอนน่ารักเนาะชอบมากเลยแล้วก็ห้องจริงเนี่ยก็คือไฟเยอะมากนะคะฉะนั้นเวลาเปิดทุกอย่างมันก็จะแบบสว่างมากๆนี่นะคะทุกคนพื้นที่กว้างขวางไม่อึดอัดแล้วก็เวลาที่จริงถ่ายคลิปแต่งหน้าคือจริงนั่งอยู่ตรงนี้เพราะว่าหน้าต่างมันอยู่ตรงนู้นจริงอยู่ที่นี่จริงไม่เคยมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นก็คือสบายมากๆชอบห้องตัวเองมากจริงๆอันนี้คือเสียใจมากที่จะต้องไปจากห้องนี้ค่าเช่าห้องนี้ต่อเดือนก็จะอยู่ที่1,300,000 วอนนะคะประมาณ 35,000อะไรประมาณนี้อันนี้คือไม่รวมค่าน้ำค่าไฟด้วยรวมค่าน้ำค่าไฟบางทีก็แบบ40,000อะไรอย่างนี้เดี๋ยวเช็คก่อนค่าน้ำค่าไฟค่า maintenance ตึกอะไรเงี้ยรวมทั้งหมดต่อเดือนก็อยู่ที่ประมาณ120,000-140,000 วอนประมาณแบบ3,000 4,000 5,000อะไรประมาณนี้นะคะต่อเดือนก็ตกแบบเกือบ40,000ซึ่งเข้าใจว่ามันแพงมันเป็นราคาที่สูงมากแต่ว่าเราแบบต้องทำคอนเทนต์เรื่อยๆอะไรเงี้ยก็เลยสะดวกที่จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะแต่จริงๆอะห้องพักที่เกาหลีเนี่ยราคาถ้าแบบว่าไม่แพงมากอะไรอย่างงี้ก็อาจจะแบบ600,000 วอนก็มีก็แบบ10,000 กว่า 15,000 18,000อะไรอย่างงี้ก็มีเหมือนกันนะคะอย่างราคาที่จริงเจอบ่อยสุดก็จะประมาณ700,000 วอนอะไรอย่างงี้นะคะ700,000 วอนก็ตกเดือนละประมาณ19,000 20,000อะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่แพงถ้าให้เลือกอยู่ระหว่างกังนัมกับฮงแดจะเลือกอยู่ที่ไหนจากการที่เคยแบบว่านอน Airbnb ที่ฮงแดมาอะไรอย่างนี้แล้วก็มาเช่าห้องอยู่ที่กังนัมเนี่ยเรา prefer ที่จะอยู่กังนัมมากกว่าฮงแดมันจะเป็นย่านแบบวัยรุ่นหน่อยแล้วก็วุ่นวายสำหรับเราไม่รู้สิเราชอบ vibe ที่กังนัมมากกว่าเหมือนคนทำงานเขาก็จะแบบเดินกันไปไม่ได้สนใจอะไรมากอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆที่กังนัมก็คือมีทุกอย่างเลยแบบทุกอย่างที่ฮงแดมีแต่แค่พื้นที่มันคนละพื้นที่แล้วก็ถ้าอยู่แถวกังนัมเราก็สามารถแบบไปแบบการุซุกิวหรือว่าไปชองดำอะไรเงี้ยได้ง่ายกว่าสมมติอยากทำผมร้านไอดอลเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะอยู่ที่ชองดำเลยเราก็สามารถเดินทางไปชองดำได้แบบ10 กว่านาทีแต่ว่าถ้าสมมติจากฮงแดไปชองดำก็คือเป็นชั่วโมงแล้วก็ย่านกังนัมเป็นย่านที่มีคลินิกความงามเยอะมากนะคะฉะนั้นถ้าแบบอยากไปจิ้มหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีหลายออปชันให้เลือกแบบเยอะมากจริงๆที่ฮงแดก็มีเหมือนกันแต่ที่กังนัมก็จะมีเป็นกระจุกมากกว่าถ้าเลือกได้ก็จะอยู่แถวกังนัมนะคะแต่ว่ารอบนี้คือก็ไม่ได้อยากจะอยู่ข้างในกังนัมจ๋าเพราะว่าแถวกังนัมมันไม่ค่อยมีสวนสาธารณะมันจะต้องแบบไปแถบอื่นอีกนิดนึงก็กำลังหาอยู่ว่าจะอยู่แถวไหนอันนี้ถามเรื่องการหาบ้านที่เกาหลีนะคะถ้าพูดเกาหลีไม่ได้การหาบ้านเป็นเรื่องที่ยากไหมตอนเราไปดูบ้านดูคนเดียวหรือมีเพื่อนโอเคเราจะบอกก่อนว่าการหาบ้านที่เกาหลีทุกคนสามารถดูได้จากแอปหาบ้านต่างๆแบบแอปพวกที่เขาลงแบบเหมือนเป็นในหน้าอะไรเงี้ยก็จะมีทั้ง Never ปูดงซานมีทั้งแบบชิกปังที่จริงดูหลักๆจะมีอยู่2แอปนี้2แอปนี้เนี่ยก็คือดูเป็นไกด์ไปก่อนนะคะเพราะว่าจากประสบการณ์ตรงคือเขาลงห้องสวยๆไว้เพื่อให้เราติดต่อไปพอติดต่อไปเอ้าห้องนี้ไม่มีครับอะไรเงี้ยมันเป็นการแบบคลิกเบสฉะนั้นก็ดูเป็นไกด์ไว้ว่าเราอยากได้ห้องประมาณไหนถ้าพูดภาษาเกาหลีไม่ได้เลยเนี่ยจริงๆถ้าสมมติว่าไปที่เกาหลีอันเนี้ยมันก็ต้องเป็นศัพท์ที่ต้องรู้อยู่ดีมันจะเขียนว่าบูดงซานนะคะบูดงซานเป็นเหมือนนายหน้าที่เกาหลีเอาไว้แบบหาที่พักให้เราดูว่าที่ไหนเขามีเขียนว่า English service available อะไรเงี้ยเราก็ไปที่นั่นอย่างตอนแรกสุดเลยเราก็เลือกที่แบบเขาพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกันเพราะว่าเซฟไว้เนาะแต่สุดท้ายแล้วอย่างเงี้ยเอาจริงๆการเป็นชาวต่างชาติแล้วหาบ้านที่เกาหลีเนี่ยจะชอบโดนแต่ว่าเรียกอะไรจะชอบโดนลูกเล่นเยอะบางคนก็โดนโกงบางคนก็แบบโดนชิ่งบ้างอะไรเงี้ยอย่างของจริงที่เคยเจอก็คือจองไปแล้วก็อยู่ๆเขาให้อีกคนมาอยู่แทนแล้วเราก็โดนแคนเซิลสัญญาอะไรประมาณเนี้ยมันแบบมันไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่ก็จะเป็นข้อเสียของการเป็นชาวต่างชาติที่หาบ้านที่เกาหลีเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครเจอแบบในหน้าที่ดีเขาก็แบบดีมากๆส่วนอย่างตอนที่เราไปที่แบบได้บ้านจริงๆอันนั้นคือให้พี่คนเกาหลีที่สนิทไปด้วยแล้วก็แบบช่วยคุยเต็มที่เลยเพราะว่านายหน้าที่เกาหลีเขาชอบเอาเปรียบคนต่างชาติอย่างเพื่อนต่างชาติคนหนึ่งของเราเนี้ยพอหมดสัญญาปุ๊บแทนที่จะได้เงินมาจำคืนมาทันทีรอไปนานมากแล้วก็แบบคุยไม่รู้เรื่องแล้วก็บางทีเขาแบบไม่ได้ช่วยขนาดนั้นถ้ามีเพื่อนคนเกาหลีด้วยจะดีมากค่ะตอนที่จริงเซ็นสัญญาพี่ก็เป็นคนเซ็นชื่อพี่ให้นะคะเพราะว่าบางทีเวลาเป็นชื่อเราเนี่ยก็นั่นแหละ
เขาจะชอบแบบตุกติกอะแล้วระบบการหาบ้านที่เกาหลีก็คือสมมติว่าเราติดต่อนายหน้าไปใช่ไหมเราก็บอกไปว่าเราต้องการอยู่แถวไหนห้องประเภทไหนใหญ่ประมาณไหนเรามีงบในการวางเงินมัดจำเท่าไหร่แล้วก็เงื่อนไขมีอะไรบ้างที่เราอยากได้อะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามหาที่ให้แล้วจริงๆนายหน้าที่เกาหลีอะส่วนใหญ่จะเหมือนกันนะคะเพราะว่าเขาจะมีกฎที่ว่าถ้าเราทำสัญญาอันนี้นายหน้าจะได้กี่เปอร์เซ็นต์จากสัญญาของเราอันนี้มันจะเหมือนกันหมดเลยฉะนั้นก็แค่หานายหน้าที่โอเคแล้วก็สามารถช่วยเหลือเราได้จริงๆก็เพียงพอแล้วเพราะว่าในเรื่องการหาบ้านคือเขาหาจากเว็บเดียวกันหมดเลยค่าครองชีพที่เกาหลีสูงกว่าที่กทมเยอะไหมทุกคนตอนนี้ประเทศไทยเราเงินเฟ้อเปอร์เซ็นต์เงินเฟ้อมันค่อนข้างจะหนักข้อใช่ไหมค่าครองชีพนี่แทบจะเท่าเกาหลีแล้วอะคือเกาหลีอะแต่ก่อนก็คือค่าครองชีพแพงกว่าไทยอาหารอะไรก็คือแพงกว่าแต่เดี๋ยวนี้อาหารตามห้างก็คือราคาเท่ากับหรือแพงกว่าที่เกาหลีเลยอย่างตอนที่จิงกลับมาไทยล่าสุดจิงไปทานอาหารเกาหลีร้านหนึ่งใช่ไหมบิบิมบับราคาจานละ400 บาทอะจิงแบบเฮ้ยที่เกาหลียังแค่แบบ200อะถ้าเป็นเรื่องอาหารการกินเนี้ยเอาจริงก็ไม่ได้ต่างกันมากแล้วแต่ว่าบ้านเราก็ยังมีทั้งแบบข้าวแกงที่60-70อะไรนี้ยังมีอยู่แต่ที่เกาหลีไม่มีนะคะสตรีทฟู้ดที่แบบไม่แพงมากก็คือ 6,000 วอน 7,000 วอนเงี้ย 6,000 วอน 5,000 วอน 6,000 วอนก็ประมาณ150-180แต่ถ้าเป็นเรื่องค่าบ้านอะไรเงี้ยที่เกาหลีแพงกว่าแต่อันนี้มันเป็นเพราะว่าเงินเดือนขั้นต่ำที่เกาหลีอยู่ที่ประมาณ 50,000 เดี๋ยวจิงขึ้นไว้ที่เป็น exact number ให้นะคะมันจะต่างกับที่ไทยเนาะการที่แบบว่าค่าบ้านแพงอะไรเงี้ยเขาก็ยังมีเงินที่สามารถ cover ได้และอย่างเพื่อนจริงที่มาจากญี่ปุ่นเนี้ยที่ญี่ปุ่นค่าแรงขั้นต่ำเขาก็สูงเหมือนกันพอเขามาอยู่เกาหลีเขาก็อยู่ได้อย่างสบายๆอย่างจริงอย่างนี้พอไปแล้วก็แบบเฮ้ยทำไมมันแพงขนาดนี้วะค่าบ้านมันแพงมากเลยตอนที่เราอยู่หอที่ธรรมศาสตร์มันแบบเดือนละแบบไม่กี่พันอะไรเงี้ยมันก็มีความต่างกันตรงนี้นะคะเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำบ้านเรามันอันนี้ก็มีคนถามว่าเราใช้เงินตกวันละกี่บาทถ้าเป็นแค่แบบไปเรียนแล้วกลับบ้านเลยถ้านั่งรถเมล์หรือว่ารถไฟใต้ดินอะไรเงี้ยคือมันถูกมากนะคะประมาณแบบ30 บาท40 บาทแล้วก็ค่าอาหารนี้ก็มื้อละ200 กว่า200 กว่าบางทีก็300แต่คือ portion เขาค่อนข้างจะใหญ่นะคะที่เกาหลีสมมติว่าเราสั่งมาทีเงี้ยบางทีก็อาจจะกินไม่หมดก็ได้หรือว่าบางทีกินข้าววันละ2 มื้อก็ได้ถ้าแบบตีแบบประหยัดเงี้ยก็อาจจะแบบวันละ600 700ไปจนถึง1,000อะไรประมาณนี้นะคะอยากทราบแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่เกาหลีที่เราใช้บ่อยแล้วก็ดีตอนอยู่นู่นทุกคนจึงจะบอกว่าแอปช้อปปิ้งออนไลน์ที่จริงใช้ทั้งหมดจริงเป็น VIP หมดเลยนักช็อปตัวยงต้องมานะคะแล้วก็บอกก่อนว่าแอปช้อปปิ้งที่เกาหลีที่เป็นเกาหลีแท้ๆเป็น domestic ของเขามันไม่ได้มีชิปปิ้งมาที่ไทยนะคะทุกอย่างคือเกาหลีจ๋าเลยส่งที่เกาหลีเท่านั้นแอปที่จริงใช้เนี่ยก็จะมีทั้งที่จริงพูดบ่อยๆใน IG Story คือ Ebly ใช่ไหม Ebly มันเป็นแอปที่แบบช้อปปิ้งเสื้อผ้าจริงๆเดี๋ยวนี้มันก็มีไอเทมอื่นด้วย stationery อะไรก็มีก็จะเป็นแอปที่คนใช้กันเยอะมากสั่งเสื้อผ้าออนไลน์ราคาเสื้อผ้าที่เกาหลีก็ไม่ต่างกับไทยมากบางตัวก็ถูกกว่าบางตัวก็แพงกว่าบางตัวก็ราคาแพงมากแต่คุณภาพไม่ดีขนาดนั้นก็มีแล้วก็มีมูชินซาก็จะเป็นแอปที่แบบรวมแบรนด์หลายๆแบรนด์ไว้นะคะมันก็จะมีความแบบอัปเกรดขึ้นมาหน่อยอย่างนี้อย่างตอนที่จิงซื้อเสื้อ padding North Face อะไรเงี้ยจิงก็ซื้อที่มูชินซาในส่วนของการแบบสั่งของทั่วไปทุกคนต้องรู้จักกับแอปคูพังนะคะคูพังเนี่ยคือมันเป็นระบบที่ล้ำมากที่เกาหลีสมมติว่าเราต้องการทิชชู่ห้องน้ำอะไรเงี้ยถ้าเราสั่งตอนเช้าของมาส่งทันทีตอนเย็นอะไรก็มีบางทีก็คือมาส่งตอนเช้าตู่คือเขามาส่งตี 5นะคะตี 5ก็คือมาวางของที่หน้าห้องแล้วที่เกาหลีเขาจะอยู่กันเป็นแบบว่าห้องกันเยอะไม่ได้เป็นอยู่เป็นบ้านเหมือนเราที่มีแบบประตูรั้วอะไรเงี้ยเขาเลยสามารถแบบส่งแบบวางไว้หน้าห้องได้แล้วคือเขาไม่มีโจรไงเวลาเราสั่งของอะไรเขาก็แค่มาวางที่หน้าห้องแล้วเราก็รับไว้แล้วก็อย่างคูพังเนี่ยเขาก็จะมีพวกอาหารสดเหมือนกันสมมติเราอยากกินสตรอเบอรี่เรากดสั่งเลยแล้วตอนเช้าเขามาส่งห่อเป็นคุมความเย็นเรียกอะไรอะเก็บความเย็นได้เราก็แค่เอาของเราออกแล้วก็เอากระเป๋าของคูพังวางไว้หน้าห้องแล้วก็มาเก็บฟีลลิ่งเหมือนช้อปปิ้งซูเปอร์มาร์เก็ตแต่เราไม่ต้องไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วของมาส่งภายในวันเดียวกันหรือว่ามาส่งวันถัดไปตอนเช้าตรู่อะไรเงี้ยส่วนสั่งอาหารจริงจะใช้ทั้งโยกิโยแล้วก็แพดาเรมินจกนะคะมันก็ไม่ต่างกันมากก็ดูว่าอันไหนแบบค่าส่งถูกกว่ากันเพราะว่าค่าส่งอาหารที่เกาหลีแพงมากทุกคนบางทีแบบ100เนี้ยอยู่ใกล้มากแต่แบบ120อะไรประมาณนี้ก็มีเหมือนกันแล้วก็ถ้าเป็นการนั่งแท็กซี่จะเรียกเป็นคาคาวแท็กซี่นะคะทุกอย่างของจริงก็คือตัดบัตรพอพูดถึงเรื่องการตัดบัตรก็มีคำถามที่ถามว่าเรื่องการเปิดบัญชีธนาคารแล้วก็โอนเงินในเกาหลีธนาคารที่เกาหลีมีหลายเจ้ามากนะคะเรื่องการเปิดบัญชีเนี่ยตอนนั้นที่จริงยังไม่มีเอเลียนการ์ดเนี่ยจริงก็ไปที่ธนาคารแต่ว่าด้วยความที่เรามีวีซ่านักเรียนเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเรามาเรียนก็สามารถให้เปิดบัญชีได้เปิดด้วยพาสปอร์ตแต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมมติได้เอเลียนการ์ดมาก็ให้มายืนยันอีกทีไม่ยากเลยแต่ว่าที่เกาหลีพนักงานธนาคารไม่ใช่ทุกคนที่จะพูดภาษาอังกฤษได้ก็ค่อนข้างจะแบบซับซ้อนนิดหนึ่งถ้ามีเพื่อนที่พูดภาษาเกาหลีได้คล่องก็ควรพาไปนะคะถ้าสมมติว่าเป็นวีซ่านักเรียนเนี่ยก็โชว์วีซ่าให้ดูก็ได้แล้วก็โชว์หลักฐานว่าเราแบบ
สมัครเข้ามหาลัยเนี้ยหลักฐานการจ่ายค่าเทอมอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ให้เขาดูก็สามารถเปิดได้ง่ายเลยก็จะมีแอปต่างๆแอปแบบโมบายแบงกิ้งอย่างงี้ก็มีมันก็เหมือนประเทศไทยเราเลยโอนเงินก็โอนเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่เกาหลีอย่างเงี้ยเขาไม่ได้มีการสแกน QR code จ่ายส่วนใหญ่จริงก็จะใช้บัตรเครดิตของตัวเองนี่แหละในการจ่ายไม่ก็เงินสดไม่ก็แบบคาคาเพย์คาคาเพย์ก็มีให้สแกนบ้างแต่ส่วนใหญ่จริงจะใช้เป็นบัตรเครดิตนะคะเพราะว่าจะได้สะสมแต้มตอนอยู่เกาหลีโดนคนเกาหลีเหยียดบ้างไหมคะพอเขารู้ว่าเป็นคนไทยการที่เราเป็นคนเอเชียแล้วก็ไปอยู่ประเทศเอเชียเนี่ยการโดนคนเอเชียด้วยกันเหยียดเนี่ยมันไม่ได้สูงเท่าเวลาที่เราแบบไปอเมริกาแล้วโดนแบบเอเชียนเฮดอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนที่แบบเป็นฝรั่งอะแล้วเขามาอยู่เกาหลีอะหลายคนโดน discriminate เยอะมากแบบ racist คือแบบจะไม่เข้าใกล้ฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วเขาแบบพยายามแบบซ่อนลูกไม่ให้เห็นฝรั่งอะไรประมาณนี้ก็มีนะคะแต่ว่าถ้าเราเป็นคนไทยถ้าเป็นคนเอเชียจริงๆอะไม่ค่อยมีปัญหาขนาดนั้นจะมีที่แบบว่าคนประเทศเดียวกันเหยียดเองอันนี้ก็มีนะคะไม่ได้พูดแค่จากประสบการณ์ของตัวเองแต่ว่ารุ่นน้องจริงที่แบบเคยไปเรียนที่เกาหลีเหมือนกันอะคือก็จะมีแบบคนประเทศเดียวกันที่เขาจับกลุ่มแล้วก็นินทากันอะไรเงี้ยก็มีอารมณ์เป็นเหมือนไฮสคูลดราม่าอันนี้ก็ไม่ต้องสนใจเลยจริงๆถ้าอยู่กับคนเกาหลีจริงๆอะก็ไม่ค่อยมีใครเหยียดนะมันฟีลลิ่งเหมือนแบบเวลามีชาวต่างชาติมาประเทศเราแล้วเขาพยายามพูดภาษาไทยกับเราเราจะแบบไปนิสัยไม่ดีกับเขาไหมมันก็ไม่เนาะคนเกาหลีเวลาที่ได้ยินเราพูดว่ายังเซลเขาจะแบบว่าโอ้ my god น้องชาเรโอแบบว่าเฮ้ยเก่งมากเลยทั้งที่เราพูดแค่ว่าสวัสดีค่ะคือส่วนใหญ่เขาก็จะเอ็นดูนะคะกับการที่เราพยายามพูดภาษาเกาหลีกับเขาไม่ค่อยมีใครแบบใจร้ายแบบเหยียดขนาดนั้นไม่รู้จะเหยียดทำไมแบบก็คนเอเชียเหมือนกันแต่จริงๆคนที่แบบนิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยคือมันก็มีทุกที่ทั่วโลกอะไรอยู่แล้วก็แล้วแต่ดวงด้วยว่าจะเจอใครเพราะว่าอย่างรุ่นน้องจริงที่ทำงานองค์กรที่แบบเป็นคนเกาหลีจ๋าที่ไทยอะไรเงี้ยบางทีก็เจอเรื่องแบบหัวหน้าแบบกดหน่อยแบบคือด้วยความที่ประเทศเขามีความ seniority แล้วก็มีความแบบชายเป็นใหญ่อะไรเงี้ยบางทีก็โดน treat แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้ก็มีเหมือนกันนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนได้เจอแต่คนที่ friendly นะคะเพราะว่าอย่างเพื่อนจริงรอบตัวที่เป็นคนเกาหลีทั้งแบบว่าคนวัยเดียวกันหรือว่าผู้ใหญ่อย่างเงี้ยคือส่วนใหญ่จะเป็นหัวแบบอินเตอร์ก็ค่อนข้างจะ open mind พอดีจะไปเที่ยวคนเดียวความปลอดภัยที่เกาหลีเป็นไงบ้างคะอย่างแรกคือไม่ค่อยต้องกังวลเรื่องโจรนะคะอย่างล่าสุดจริงไปปารีสขึ้นชื่อเรื่องการแบบขโมยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาเดินก็คือแบบพารานอยมากต้องแบบกระเป๋าต้องอยู่ข้างหน้าตลอดแต่ที่เกาหลีอย่างเงี้ยเวลาไปคาเฟ่บางคนคือเอามือถือตัวเองจองที่ไปปิกนิกที่ฮันกังอย่างเงี้ยคนวางของทั้งหมดไว้เลยแล้วก็หายไปเป็นชั่วโมงเงี้ยของก็ยังอยู่ที่เดิมส่วนความปลอดภัยอย่างอื่นเหรอคืออย่างแรกก็คือไม่ควรพาตัวเองไปที่เปลี่ยวโดยเฉพาะตอนกลางคืนอะไรเงี้ยมันก็สามารถเซฟตัวเองได้เยอะมากอย่างจริงๆก็ไม่ได้เจออะไรที่แบบไม่ปลอดภัยที่เกาหลีนะแค่แบบไม่เดินคนเดียวตอนกลางคืนแล้วก็พยายามเดินไวๆเข้าไว้ที่เกาหลีคือคนส่วนใหญ่เขาจะสนใจแต่ตัวเองอยู่แล้วอย่างเงี้ยฉะนั้นไม่ต้องกังวลขนาดนั้นว่าใครจะแบบมายุ่งอะไรกับเราเขาไม่ยุ่ง เขาไม่สนใจมีคนบอกว่าอยากเที่ยวเองแต่ไม่ค่อยได้ภาษาเกาหลีอยากรู้ว่าคนที่นู่นใช้ภาษาอังกฤษบ้างไหมหรือว่าใช้เกาหลีเป็นส่วนมากคนเกาหลีส่วนใหญ่ใช้ภาษาเกาหลีค่ะคนพูดภาษาอังกฤษก็มีเหมือนกันสมมติว่าไปทำธุรการต่างๆอะไรเงี้ยก็จะมีที่เป็นแบบเซอร์วิสที่แบบพูดภาษาอังกฤษด้วยแต่ก็ไม่ได้มีทุกที่ค่ะแต่ก็ไม่ลำบากขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างขึ้นรถเมล์หรือว่าขึ้นซับเวย์อะไรเงี้ยก็มีภาษาอังกฤษกำกับไว้ป้ายทุกอย่างก็มีภาษาอังกฤษกำกับไว้เวลาใช้แมปอะไรเงี้ยอยู่ที่นู่นให้ใช้แมป Naver นะคะ Naver Map คือ accurate มากแล้วก็มันมีภาษาอังกฤษก็ไม่ต้องคอนเซิร์นอะไรขนาดนั้นใช้ภาษาอังกฤษได้ค่ะตอนย้ายกลับไทยเราจัดการกับของชิ้นใหญ่ยังไงแล้วก็ขายต่อหรือส่งกลับอันนี้สงสัยเผื่อเรามีข้อแนะนำคือจะบอกว่าถ้าใครที่เป็นเหมือนเราที่แบบอยู่มาระยะหนึ่งแล้วมีของเยอะมากแล้วก็มีแผนจะกลับไทยแป๊บหนึ่งแล้วก็จะมาอยู่ที่เกาหลีเงี้ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโพกวานโซนะคะโพกวานโซจะเป็นแบบ storage เราใช้เซอร์วิสอันนี้นะคะคือเราก็แพ็คของทุกอย่างใส่กล่องแล้วก็เอาไปเก็บใน storage เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อที่เราใช้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะคือเขามีแบบคนมารับของให้แล้วก็ไปเก็บที่ storage ซึ่งตอนนั้นอะจริงอยากแบบไปเอาของใน storage แล้วก็เอาบางอย่างเก็บเอาบางอย่างออกเลยนะ storage คือเขาไปเก็บอยู่นอกโซลแล้วจริงก็นั่งไปที่นอกโซลเพื่อแบบไปคุยของตัวเองเราก็จ่ายต่อเดือนประมาณเดือนละ 2,000 กว่ามั้งก็ไม่ได้แพงมากนะคะเทียบกับการที่แบบโฮบ้านตัวเองที่กังนำไว้แล้วจ่ายเดือนละ 50,000 เลยก็คือ no ก็เก็บของไว้ที่ storage ค่ะแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครมีของชิ้นใหญ่ที่แบบเราจะกลับประเทศแล้วของชิ้นใหญ่ทำไงอะไรเงี้ยบางคนก็ทิ้งเหมือนกันบางคนก็จะขายที่แอปชื่อว่าทังกึนมาร์เก็ตนะคะเขาก็จะขายมือสองไปแล้วคนก็จะติดต่อมาแทบจะไม่มีใครเอากลับประเทศตัวเองเลยส่วนใหญ่เขาจะขายต่อมากกว่าและคำถามสุดท้ายนะคะพี่จริงจะไปคอนน้องดรีมไหมไปค่ะจริงกดบัตรเรียบร้อยแล้ว มันเป็นการกดบัตรที่น่ากลัวมากแต่ว่านั่นแหละเดี๋ยวเราไปคอนเสิร์ต NCT Dream นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะทำบล็อกให้ดูโอเคนี่ก็เป็น Q&A Live Update ของจริงนะคะคืออันนี้มันเป็นแบบ decision ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากของจริงเนาะเพราะว่าเราก็คือจะไปอยู่เกาหลีเป็นปีเลยแต่ก็คิดว่ามันไม่น่าจะแบบว่า
เปลี่ยนแปลงอะไรไปมากเหมือนจริงแค่ไปเบสอยู่เกาหลีแต่ว่างานที่ไทยจริงก็รับเหมือนเดิมผู้จัดการก็ส่งของมาที่เกาหลีแล้วก็งานที่เกาหลีก็เข้ามาด้วยเหมือนแบบหาเรื่องให้ตัวเองยุ่งมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่ามันน่าจะทำให้เราได้รู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตมากกว่าเดิมอีกก็เป็นการท้าทายตัวเองอะเหมือนเราไม่ชอบให้ชีวิตมันอยู่สบายเกินไปหรอคลิปนี้จริงก็อัดก่อนบินไม่กี่วันนะคะจริงๆมันก็รู้สึกหวงๆนิดนึงเพราะว่าตอนแรกอะจริงจะกลับเกาหลีตั้งแต่เดือน5แต่ว่ามีทริปงานไปฝรั่งเศสล่าสุดจริงก็เลยเลื่อนที่จะกลับเกาหลีนะคะเอาเป็นว่าฝากติดตามชีวิตที่เกาหลีด้วยนะคะจริงจะพยายามแบบสรรหาคอนเทนต์มาให้พบเจอกันที่เกาหลีก็สามารถทักทายกันได้นะคะจริงเคยเจอคนดูที่เกาหลีหลายคนเหมือนกัน ยังไงถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกันนะคะไม่ต้องรู้สึกเหมือนห่างไกลกันนะเราไม่ได้ห่างไกลมันไม่ใช่ long distance relationship เพราะว่าจะพบเจอจริงในไทยได้อาจจะทุกๆ3 เดือนแล้วไว้เรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ